เกิดเหตุที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้นมานั่นก็คือทางด้านคนร้ายเนี่ยพยายามที่จะจ่อยิงนายกรัฐมนตรีของสโลวาเกียก็คือไปพูดคุยไปทักทายจังหวะนี้แหละครับคนร้ายแฝงตัวอยู่นะแฝงตัวอยู่ในผู้ที่มาสนับสนุนโรเบิร์ตฟิโก้ใช้อาวุธปืนยิงเข้าไป5 นัดแล้วนัดสำคัญนั้นก็คือเข้าบริเวณช่องท้องนะคุณผู้ชมครับในขณะที่โลกออนไลน์นั้นเขาก็ไปแชร์คลิปบอกว่าเป็นมือปืนชื่อว่าจูรัสเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ทำเหตุครั้งนี้เนี่ยเพราะเห็นต่างด้านนโยบายของโรเบิร์ตฟิโก้แต่ว่าเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศนั้นก็น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยตอนเวลาสักบ่าย2:30ตามเวลาของสโลวาเกียคุณผู้ชมครับปรากฏว่าเกิดเหตุที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้นมานั่นก็คือทางด้านคนร้ายเนี่ยพยายามที่จะจ่อยิงนายกรัฐมนตรีของสโลวาเกียนั่นก็คือโรเบิร์ตฟิโก้นะครับคือโรเบิร์ตฟิโก้เนี่ยกับคณะรัฐมนตรีของเขาเนี่ยได้ไปประชุมที่เมืองฮันโลวาซึ่งเมืองนี้เนี่ยอยู่ห่างจากกรุงบราติสลาวาเมืองหลวงของสโลวาเกียเนี่ยไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณสัก150 กิโลเมตรพอไปประชุมเสร็จเนี่ยคุณผู้ชมครับหลังจากประชุมทางด้านนายกรัฐมนตรีโรเบิร์ตฟิโก้เนี่ยเขาก็เดินออกไปนอกอาคารที่ประชุมเนื่องจากว่านอกอาคารนั้นเนี่ยมีผู้ที่มาสนับสนุนเขามาให้กำลังใจเขาเนี่ยยืนอยู่เนี่ยฮะคุณผู้ชมก็คือไปพูดคุยไปทักทายจังหวะนี้แหละครับคนร้ายแฝงตัวอยู่นะแฝงตัวอยู่ในผู้ที่มาสนับสนุนโรเบิร์ตฟิโก้ใช้อาวุธปืนยิงเข้าไป5 นัดแล้วนัดสำคัญนั้นก็คือเข้าบริเวณช่องท้องนะคุณผู้ชมครับปรากฏว่าบรรดาเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยครับก็ต้องรีบนำทางด้านโรเบิร์ตฟิโก้เนี่ยนะครับส่งโรงพยาบาลในเมืองบันสกามีสตีกาส่วนคนร้ายนั้นก็ถูกรวบตัวในที่เกิดเหตุต่อมาเนี่ยโรเบิร์ตคารินักรองนายกรัฐมนตรีและควบตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมรวมถึงมาทุสซูทาสเอสโตกนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ร่วมแถลงข่าวบอกว่านายกรัฐมนตรีนั้นถูกยิง5 นัดเบื้องต้นเนี่ยนะครับมีการผ่าตัดไป3 ชั่วโมงมีการสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ยคนร้ายก่อเหตุจากแรงจูงใจทางการเมืองนะครับแล้วก็มีความแตกต่างทางการเมืองแล้วเขาก็บอกว่าสิ่งสำคัญคือตอนนี้ในสโลวาเกียนั้นมันมีเฮทสปีดสร้างความเกลียดชังทางการเมืองกันแบบทั้ง2 ฝ่ายทั้งคนที่สนับสนุนโรเบิร์ตฟิโก้และคนที่เห็นต่างจากโรเบิร์ตฟิโก้รัฐมนตรีกลาโหมนั้นวิงวอนให้ประชาชนเนี่ยอย่าตอบโต้ความเกลียดชังนะครับเพราะบอกว่าความคิดนี้เนี่ยมันยอมรับไม่ได้ในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยขอให้ทุกฝ่ายนั้นตั้งสติโดยเฉพาะคนที่เห็นต่างกันเพราะบางคนนั้นเนี่ยเรียกร้องออกมาต้องมีการแก้แค้นนะครับในขณะที่รัฐบาลนั้นประกาศนะครับว่าจะทำทุกวิถีทางในการที่จะรักษาความปลอดภัยให้กับนักการเมืองเจ้าหน้าที่ที่อาจจะตกเป็นเป้าโจมตีรวมถึงสื่อและบุคคลสาธารณะในขณะที่โลกออนไลน์นั้นเขาก็ไปแชร์คลิปนะครับบอกว่าเป็นมือปืนชื่อว่าจูรัสซินตุลาเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเป็นนักเขียนหัวเสรีนิยมอายุ71 ปีนะครับที่ทำเหตุครั้งนี้เนี่ยเพราะเห็นต่างด้านนโยบายของโรเบิร์ตฟิโก้จนกระทั่งนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยตอนตี 4ตามเวลาประเทศไทยมีการแถลงข่าวย้ำนะครับว่าตอนนี้โรเบิร์ตฟิโก้นั้นพ้นขีดอันตรายแล้วหลังจากที่มีการผ่าตัดไปหลายชั่วโมงนะฮะซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยบรรดาผู้นำประเทศต่างๆนั้นก็ออกมาประณามถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างเช่นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียก็บอกว่านี่เป็นอาชญากรรมที่น่ารังเกียจเขารู้จักกับโรเบิร์ตฟิโก้ดีเป็นคนที่มีสปิริตแรงกล้าและมีความเข้มแข็งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณสมบัติเนี่ยของเขาจะช่วยให้เขาผ่านพ้นสถานการณ์ความยากลำบากนี้ไปได้ด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐก็ประณามเหตุดังกล่าวนะครับบอกเป็นการใช้ความรุนแรงที่เลวร้ายแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยกับภริยาภาวนาให้ผู้นำสโลวาเกียนั้นฟื้นจากอาการบาดเจ็บโดยเร็วในขณะที่วลาดิเมียร์เซเลนกี้เองอิบราฮิมไรซีผู้นำอิหร่านนะครับวิกเตอร์ออร์บันผู้นำของฮังการีผู้นำเซอร์เบียผู้นำสเปนออสเตรียอิตาลีฝรั่งเศสเยอรมนีรวมถึงเลขาธิการสหประชาชาติและเลขาธิการนาโต้เนี่ยก็ออกมาประณามการใช้ความรุนแรงครั้งนี้สำหรับโรเบิร์ตฟิโก้เนี่ยคุณผู้ชมครับเขามาเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่2แล้วนะครั้งแรกเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ขั้นไป
และเพิ่งมาได้รับเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งแนวคิดของโรเบิร์ตฟิโก้นั้นเนี่ยครับเป็นหนึ่งในผู้นำของยุโรปที่มีการเลือกตั้งกันขึ้นมาใหม่เนี่ยในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการที่ยูเครนนั้นจะเข้าเป็นสมาชิกนาโตอันนี้เขาไม่เห็นด้วย2เขาไม่เห็นด้วยในการที่ยุโรปเนี่ยจัดหาอาวุธต่างๆเนี่ยให้กับยูเครนเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยกับมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียเพราะเขามองว่ายุโรปยังไงก็จะต้องพึ่งพารัสเซียโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานเนี่ยคุณผู้ชมครับถือเป็นเหตุที่อุกอาจมากที่สุดแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอเรื่องของการสืบสวนสอบสวนนะคะว่าคนที่ถูกกล่าวอ้างเป็นมือปืนนั้นกระทำลงไปด้วยเหตุอะไรแต่พูดถึงเรื่องของรัสเซียเมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะตำรวจรัสเซียเนี่ยได้เข้าจับกลุ่มผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียที่ชื่อว่าติมูอีวานอฟในข้อหาคอร์รัปชันปรากฏว่าในเมื่อวานนี้นี่เองเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ของรัสเซียก็มีการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมเนี่ยยืนยันเรื่องของการจับกลุ่มพลโทยูริคุสเนซอฟคนนี้เนี่ยเป็นเจ้ากรมกำลังพลหลักสังกัดกระทรวงกลาโหมรัสเซียแล้วก็ถูกจับกลุ่มในคดีคอร์รัปชันซึ่งเขาถูกกล่าวหานะคะว่ามีการรับสินบนในตำแหน่งก่อนหน้านี้ก็คือตอนที่เขาเป็นหัวหน้ากองที่8ของกรมเสนาธิการทหารกองทัพรัสเซียแล้วตอนนั้นเองเนี่ยก็มีหน้าที่รักษาความลับของกระทรวงกลาโหมรัสเซียดำรงตำแหน่งมาอย่างยาวนานกว่า13ปีนะคะจนได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้ากรมกำลังพลหลักสังกัดกระทรวงกลาโหมเมื่อพฤษภาคมปีที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าสิ่งที่เขาถูกกล่าวหาว่าถูกจับในคดีคอร์รัปชันนั้นเป็นความจริงเนี่ยเขาต้องรับโทษจำคุกในเรือนจำสูงสุด15ปีด้วยกันขณะที่หน่วย FSB ที่บุกเข้าไปเนี่ยในที่พักของเขาเนี่ยปรากฏว่านอกจากที่จะเข้าไปจับกุมเขาได้ในขณะที่เขากำลังนอนหลับอยู่เนี่ยก็ยึดของกลางนะคะเป็นเหรียญทองคำรวมไปถึงทรัพย์สินแล้วก็เงินสดอีกกว่าถ้าตีเป็นสกุลเงินสหรัฐอเมริกาก็คือ$1 ล้านสหรัฐอเมริกาด้วยกันขณะที่โฆษกคณะกรรมการสอบสวนแห่งรัสเซียสเวตลานาเปโตรโกเนี่ยบอกว่าศาลรัสเซียนั้นมีการสั่งควบคุมตัวคุตเนซอฟในเรือนจำตามคำร้องขอของเจ้าหน้าที่สอบสวนขณะที่ภรรยาของเขาเองก็โดนสอบสวนเช่นเดียวกันค่ะครับสำหรับยูริคุสเนซอฟนั้นเนี่ยครับเป็นคนสนิทของเซอร์เกย์ซอยกูด้วยนะฮะคุณผู้ชมอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะฮะหลังจากที่เซอร์เกย์ซอยกูนั้นถูกโยกไปดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็มีการตั้งเนี่ยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ขึ้นมานั่นก็คืออังเรเบลูซอฟแล้วทางด้านพลโทยูริคุสเนซอฟเนี่ยนะฮะคือเรียกว่าวันเดียวหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงในกระทรวงกลาโหมถูกบุกจับกุมเลยทีเดียวกำลังนอนหลับอยู่ในบ้านนะคุณผู้ชมเขาบอกว่า FSB นั้นพังประตูเข้าไปขณะที่นายคนนี้เนี่ยไม่รู้ตัวเลยนะคือเรียกว่าไม่มีโอกาสที่จะหนีครับในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับให้สัมภาษณ์กรณีที่เขาเดินทางไปที่ประเทศจีนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาเพื่อยุติสงครามที่ยืดเยื้อมานานกว่า2ปีกับยูเครนโดยทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินบอกว่าแผนและหลักการที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเสนอเมื่อเดือนที่ผ่านมานั้นมีการคำนึงถึงปัจจัยต่างๆที่อยู่เบื้องหลังความขัดแย้งและรัสเซียได้ประเมินในเชิงบวกต่อแนวทางแก้ไขวิกฤตยูเครนจีนแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและเขาเห็นด้วยดังนั้นเนี่ยครับเขาบอกว่าจีนเนี่ยเข้าใจในต้นเหตุของปัญหาและมีนัยสำคัญเรื่องนี้ต่อภูมิรัฐศาสตร์โลกปูตินยังบอกนะครับว่าหลักการเพิ่มเติมที่สีจิ้นผิงเสนอระหว่างพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชผู้นำเยอรมนีเป็นขั้นตอนที่ปฏิบัติได้จริงและสร้างสรรค์ซึ่งทำให้เห็นถึงความจำเป็นในการที่จะต้องก้าวข้ามแนวคิดแบบสงครามเย็นจีนนั้นเคยเสนอแผนสันติภาพ12ประการราวปีกว่าๆที่ผ่านมาโดยให้หลักการกว้างๆที่จะนำไปสู่การยุติสงครามยูเครนแต่ทว่าไม่ได้กำหนดแนวทางที่เฉพาะเจาะจงลงไปข้อเสนอของจีนนั้นได้รับการยอมรับค่อนข้างอบอุ่นจากทั้งฝั่งรัสเซียและยูเครนในขณะที่สหรัฐนั้นเนี่ยก็ออกมาเน็บแนมว่าจีนเนี่ยพยายามทำตัวเป็นนักสร้างสันติภาพแต่ยังคงผลิตซ้ำคำบอกเล่าโกหกและของรัสเซียและไม่เคยประณามเรื่องที่รัสเซียนั้นส่งทหารเนี่ยเข้าไปบุกรุกยูเครนในขณะที่เซอร์เกย์ลาฟรอฟรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียก็ออกมาชมข้อเสนอของสีจิ้นผิงว่าเป็นแผนการที่มีเหตุมีผลซึ่งชนชาติจีนมีอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ได้เสนอให้เป็นแนวทางในการเจรจาหลักการเพิ่มเติมของสีจิ้นผิงนั้นเรียกร้องให้ลดความตึงเครียดของสถานการณ์ลงและยังเอ่ยถึงเงื่อนไขที่จะนำไปสู่การฟื้นฟูสันติภาพสร้างเสถียรภาพและลดผลกระทบที่จะเกิดต่อเศรษฐกิจโลกรัสเซียนั้นบอกว่าสงครามครั้งนี้เนี่ยเป็นการต่อสู้ระหว่างกลุ่มชาติตะวันตกที่ไม่สนใจข้อกังวลด้านความมั่นคงของรัสเซียและยังเดินหน้าขยายอิทธิพลของนาโต้
มาทางตะวันออกอย่างต่อเนื่องอีกทั้งยังทำกิจกรรมทางทหารใกล้ชายแดนรัสเซียอย่างต่อเนื่องรัสเซียยังเรียกการปฏิบัติการทางทหารพิเศษในยูเครนนะครับเพื่อปลดปล่อยอาวุธยูเครนและป้องกันดินแดนแหล่งนี้จากลัทธิฟาสซิสต์ในขณะที่ยูเครนและชาติตะวันตกชี้ว่าข้อกล่าวหาเรื่องความเป็นฟาสซิสต์นั้นไม่มีมูลและรัสเซียกระทำการก้าวร้าวโดยปราศจากการยั่วยุแต่อย่างใดครับ